ช่วยลูกน้อยเปล่งเสียงให้เป็นคำตอนการเรียนแบบการเปล่งเสียงในระดับพยางค์ที่ไม่มีความหมายไปเป็นคำเดียวการพัฒนาการทางด้านภาษาและการพูดของเด็กเริ่มตั้งแต่แรกเกิดเด็กจะส่งเสียงร้องไห้ซึ่งเป็นการแสดงถึงการมีพัฒนาการทำงานของอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงและหายใจที่จะเป็นพื้นฐานของการพูดพออายุประมาณ 2-3 เดือนจะเริ่มส่งเสียงอ้อแอเหมือนพูดคุยกับคุณแม่จากนั้นจะพัฒนาเรื่อยมาจนอายุประมาณ 5-6 เดือนเด็กจะเริ่มเล่นน้ำลายเป่าปากส่งเสียงจากลำคอเล่นเสียงพยางค์ไม่มีความหมายซ้ำๆในที่สุดก็จะพัฒนามาเป็นคำพูดที่มีความหมายโดยมากก็จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ 10-15 เดือนการพูดของเด็กพัฒนาขึ้นจากการเรียนแบบเรียนเสียงที่ได้ยินเชื่อมโยงกับความเข้าใจคำที่รู้จักซ้ำๆเด็กจึงจะเกิดความจำและพูดอย่างถูกความหมายได้โดยเบื้องต้นนั้นผู้ปกครองหรือผู้ดูแลต้องกระตุ้นให้เด็กออกเสียงตามแบบฝึกหัดสระที่เป็นสระเดี่ยวเช่นให้อ้าปากกว้างๆแล้วลากเสียงอูให้ห่อริมฝีปากพร้อมออกเสียงอูยาวๆอูอีให้เหยียดริมฝีปากออกพร้อมลากเสียงอียาวๆอีและสระผสมเช่นเอาให้อ้าปากกว้างๆแล้วค่อยๆห่อริมฝีปากเข้ามาอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งเปล่งเสียงเอาอัวให้ห่อริมฝีปากแล้วค่อยๆอ้าปากกว้างๆอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งเปล่งเสียงอัวเอียให้เหยียดริมฝีปากออกแล้วอ้าปากกว้างๆอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งเปล่งเสียงเอียไอให้อ้าปากกว้างๆแล้วค่อยๆเหยียดริมฝีปากออกอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งออกเสียงไอเมื่อออกเสียงสระพื้นฐานได้แล้วจึงเริ่มฝึกออกเสียงคำที่มีความหมายโดยเลือกใช้คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะดังต่อไปนี้คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะหอหีบดังนี้ 5. ให้อ้าปากกว้างๆคล้ายการถอนหายใจหรือเสียงหัวเราะฮ่าแล้วออกเสียงหูให้ห่อริมฝีปากและออกเสียงหูแล้วจึงออกเสียงหูหัวให้ห่อริมฝีปากและอ้าปากออกพร้อมทั้งเปล่งเสียงหัวแล้วพูดคำว่าหัวคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะยอยักษ์ดังนี้ยาให้เหยียดริมฝีปากหรือยิ้มแล้วขยับกลางลิ้นและเพดานแข็งเข้ามาชิดกันพร้อมทั้งเปล่งเสียงอย่าแล้วพูดคำว่า
ยา ยา ย่าให้เหยียดริมฝีปากหรือยิ้มพร้อมทั้งให้กลางลิ้นและเพดานแข็งเข้ามาชิดกันพร้อมเปล่งเสียงอย่าอย่าอย่าแล้วออกเสียงย่า ย่า ยุงให้ห่อริมฝีปากพร้อมทั้งให้เพดานแข็งและกลางลิ้นขยับเข้ามาชิดกันแล้วเปล่งเสียงอยู่อยู่อยู่แล้วออกเสียงยุง ยุง คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะปอปลาดังนี้ ปลาให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันพร้อมเปล่งเสียงปะปะปะแล้วพูดคำว่าปลา ปลา ปูให้ห่อริมฝีปากพร้อมทั้งให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันพร้อมเปล่งเสียงปุปุปุแล้วออกเสียงปู ปู เป็ดให้เหยียดริมฝีปากพร้อมทั้งให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันและเปล่งเสียงเปะเปะเปะพร้อมพูดว่าเป็ด เป็ด คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะมอม้าดังนี้ หมาให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันทำเสียงขึ้นจมูกและเปล่งเสียงมามามาแล้วพูดคำว่าหมา หมา ม้าให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันพร้อมทั้งทำเสียงขึ้นจมูกแล้วออกเสียงมามามาแล้วพูดคำว่าม้า ม้า หมูให้ห่อริมฝีปากแล้วให้ริมฝีปากบนและล่างปิดชิดกันพร้อมทั้งทำเสียงขึ้นจมูกแล้วเปล่งเสียงหมูหมูหมูแล้วพูดคำว่าหมู หมู คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะวอแหวนดังนี้ วัวให้ห่อริมฝีปากแล้วเปล่งเสียงวัววัววัวแล้วพูดคำว่าวัว วัว ว่าวให้ห่อริมฝีปากและเปล่งเสียงว่าว่าว่าแล้วพูดคำว่าว่าว ว่าว หวีให้ห่อริมฝีปากแล้วเหยียดริมฝีปากออกพร้อมทั้งเปล่งเสียงวีวีวีแล้วพูดคำว่าหวี หวี คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะตอเต่าดังนี้ ตาให้ใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนแล้วเปล่งเสียงตาตาตาพร้อมพูดคำว่าตา ตา เต่าใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนแล้วเปล่งเสียงตะตะตะแล้วพูดคำว่าเต่า เต่า
ตู้ให้ห่อริมฝีปากพร้อมทั้งใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนแล้วเปล่งเสียงตุตุตุแล้วพูดคำว่าตู้ตู้คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะนอหนูดังนี้น้ำให้ใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนพร้อมทั้งทำเสียงขึ้นจมูกแล้วเปล่งเสียงน่ะน่ะน่ะแล้วพูดคำว่าน้ำน้ำนมให้ห่อริมฝีปากแล้วใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนพร้อมกับทำเสียงขึ้นจมูกเปล่งเสียงโนโนโนแล้วพูดคำว่านมนมหนูให้ห่อริมฝีปากให้เล็กพร้อมทั้งใช้ปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนพร้อมทำเสียงขึ้นจมูกเปล่งเสียงหนูหนูหนูแล้วพูดคำว่าหนูหนูคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะลอลิงดังนี้ลาให้กระดกปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนเปล่งเสียงล่ะล่ะล่ะแล้วพูดคำว่าลาลาลิงให้เหยียดริมฝีปากพร้อมทั้งกระดกปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนเปล่งเสียงหลิหลิหลิแล้วพูดคำว่าลิงลิงลูกให้ห่อริมฝีปากพร้อมทั้งกระดกปลายลิ้นแตะบริเวณฐานฟันบนเปล่งเสียงลูลูลูแล้วพูดคำว่าลูกลูกคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะขอไข่ดังนี้ขาให้ยกโคนลิ้นแล้วพ่นลมหรือออกเสียงคล้ายการขากค่ะค่ะค่ะแล้วพูดคำว่าขาขาขอให้ห่อริมฝีปากแล้วยกโคนลิ้นพร้อมพ่นลมเปล่งเสียงขอขอขอแล้วพูดคำว่าขอขอขี่ให้เหยียดริมฝีปากแล้วยกโคนลิ้นพร้อมพ่นลมเปล่งเสียงขี่ขี่ขี่แล้วพูดคำว่าขี่ขี่สำหรับในการเริ่มต้นฝึกพูดของเด็กๆนั้นเราไม่ได้เน้นที่จะฝึกให้เด็กออกเสียงได้ชัดเจนเพียงแค่เด็กได้เรียนรู้คำศัพท์เริ่มสนใจเสียงพูดและพยายามที่จะเรียนแบบถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากแล้วแม้ว่าเด็กจะออกเสียงตามได้ไม่ชัดเจนในช่วงแรกให้หมั่นฝึกฝนและผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเป็นแบบอย่างในการออกเสียงที่ถูกต้องชัดเจนอย่างสม่ำเสมอเด็กจะสามารถปรับเสียงให้ชัดเจนได้เองเมื่อมีความพร้อมของอวัยวะที่ใช้ในการพูดนอกจากนั้นการเพิ่มเติมเสียงและคำให้มากขึ้นก็จะช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้คำศัพท์และพูดคำที่มีความหมายได้จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ